ใต้ทะเล 20,000 โยชน์ของจูนส์เวิร์นแปลโดยพรศักดิ์ อุรัชชัดชัยรัตน์จากสำนักพิมพ์เวลาค่ะใต้ทะเล 20,000 โยชน์เป็นวรรณกรรมคลาสสิกเก่าแก่ของจูนส์เวิร์นถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1870 แต่เหตุการณ์ในเรื่องเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1866 ประมาณรัชกาลที่ 4 บ้านเรากำลังเป็นยุคสมัยแห่งการล่าอาณานิคมเป็นยุคสมัยที่มีเรือสินค้าและเรือรบต่างๆแล่นอยู่เต็มท้องทะเลเป็นช่วงเวลาที่ดีถ้าจะมีเรือสักหลายๆลำบังเอิญแล่นไปพบสัตว์ประหลาดบางชนิดในท้องทะเลแล้วกลายเป็นเรื่องเล่าขานร่ำลือผู้เขียนเริ่มต้นเรื่องด้วยบันทึกของนักเดินเรือหลายคนที่บันทึกเอาไว้ว่าพวกเขาได้พบกับบางสิ่งขนาดมหึมาขนาดแล่นเรือเจ้าวัตถุชนิดนี้บางครั้งจะเปล่งแสงออกมาได้ด้วยมันเคลื่อนที่เร็วมากในน้ำเป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่นักมีนวิทยาเคยค้นพบบันทึกการค้นพบเจ้าสัตว์ประหลาดชนิดนี้ถูกพบถี่ขึ้นจนกระทั่งเกิดเหตุมีเรือลำหนึ่งที่ชนกับวัตถุประหลาดชนิดนี้ทำให้ชื่อเสียงของมันยิ่งกระฉ่อนมากขึ้นไปอีกเป็น Talk of the Town เป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์เจ้าเหตุการณ์แปลกๆเหล่านี้ดำเนินต่อเนื่องกันมาเป็นปีจนถึงขั้นมีคนจดสถิติเอาไว้ว่ามีเรืออับปางลงเพราะเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ถึง 3,000 ลำต่อปีนอกจากนี้ยังมีเรือเล็กที่สูญหายไปด้วยอีกจำนวนหนึ่งเหล่าชาวเมืองจึงออกมากดดันให้ใครก็ได้หาต้นเหตุและกำจัดมันซะแล้วเรื่องก็พลิกมาเล่าผ่านสายตาของผมที่กำลังสงสัยว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรผมในที่นี้คือปีแอร์ อารอนแน็กซ์หรือดร. อารอนแน็กซ์เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ทำงานให้กับพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งดร. อารอนแน็กซ์ได้รับจดหมายเชิญให้ลงเรือไปกับคณะคนกลุ่มใหญ่ที่ทุกคนมีจุดหมายเดียวกันคือหาความกระจ่างของเรื่องล่ำลือทั้งหมดนี้และถ้ามันเป็นสัตว์ทะเลสักตัวพวกเขาก็จะตามล่ามันด้วยอารอนแน็กซ์ตอบตกลงแทบจะในทันทีและอย่างปัจจุบันทันด่วนเรืออับราฮัมลินคอล์นก็ออกจากท่าการผจญภัยเริ่มต้นขึ้นนับจากนั้นเพื่ออรรถรสเราขอสปอยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยเรืออับราฮัมลินคอล์นออกเดินเรือไปในระยะเวลาหนึ่งโดยที่ไม่พบสิ่งที่ตามหาเลยตอนที่พวกเขากำลังจะถอดใจยอมแพ้นั่นเองเจ้าสัตว์ประหลาดชนิดนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นในคืนวันหนึ่งเกิดการพยายามล่าและการต่อสู้กลับอับราฮัมลินคอล์นกำลังเพลี้ยงพล้ำและท้ายที่สุดเมื่อเรือถูกชนดร. อารอนแน็กซ์พร้อมทั้งกงเซยผู้ติดตามรวมทั้งเน็ดแลนด์มือฉมวกฝีมือดีชาวแคนาดาและลูกเรืออีกมากมายก็ร่วงหล่นลงจากเรือกำลังจะจมลงกลางทะเลดร. อารอนแน็กซ์ได้รับรู้ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดชนิดนี้แท้ที่จริงแล้วมันคือเรือดำน้ำขนาดใหญ่ล้ำสมัยและแข็งแรงมากลำหนึ่งพวกเขาพยายามเกาะเกี่ยวชิ้นส่วนของเรือดำน้ำเพื่อพยุงตัวแต่มันกำลังจะดำลงสู่ใต้น้ำเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในราว100 หน้าแรกถ้าจะถือเป็นการสปอยก็ขอนับเป็นการสปอยเฉพาะในช่วงต้นในเล่มยังเล่าถึงการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นอีกมากมายต่อจากนี้เมื่อพวกเขาโดยสารไปกับเรือดำน้ำนอติลุสของกัปตันนีโมได้พบกับสัตว์น้ำแปลกตาทิวทัศน์สวยงามรวมทั้งความลึกลับใต้ทะเลอีกนิดหน่อยผสมไปกับจินตนาการบันเจิดของผู้เขียนจูนส์เวิร์นเล่าเรื่องได้สนุกและน่าติดตามตอนเริ่มต้นเรื่องคล้ายๆเราอ่านรายงานข่าวหรือสารคดีสักอย่างที่เล่าลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังมีการอ้างถึงบุคคลที่มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์ด้วยอย่างนักธรรมชาติวิทยาหรือนักวิทยาศาสตร์หัวต่างๆในยุคนั้นคืออ่านแล้วเราจะเห็นภาพบรรยากาศบ้านเมืองผู้คนไปด้วยเหมือนเป็นบันทึกของยุคสมัยอยู่ไกลๆเมื่อเรื่องเปลี่ยนไปดำเนินเหตุการณ์อยู่ในทะเลและใต้ทะเลผู้เขียนก็ยิ่งใส่จินตนาการลงไปอีกทั้งจินตนาการเกี่ยวกับเรือดำน้ำที่สมัยนั้นยังไม่มีเรือดำน้ำจริงๆเกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำผู้เขียนจินตนาการถึงการทำงานของมันเขียนถึงอย่างลงรายละเอียดกลไกวิธีการแรงผลักแรงดันอ่านแล้วแทบจะรำลึกถึงวิชาฟิสิกส์สมัยมัธยมที่เคยทำไว้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนที่บรรยายถึงเส้นทางที่เรือแล่นผ่านทั้งหมดทั้งบนบกและใต้น้ำก็ชวนให้คิดถึงวิชาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์สังคม
ทั้งกระแสน้ำเส้นทางเดินเรือผู้คนประจำถิ่นพืชพันธุ์เกาะแก่งต่างๆแนวปะการังชื่อดังตำแหน่งที่เรือบางลำจมลงในประวัติศาสตร์เรื่องจริงทั้งหมดนี้ผสานไปกับจินตนาการของผู้เขียนอย่างกลมกลืนตอนที่เขาเล่าถึงสัตว์น้ำที่ได้พบเจอทั้งปลาและสิ่งที่ไม่ใช่ปลาแบ่งแยกประเภทอย่างละเอียดเรียงไฟลัมเรียงคลาสสปีชีส์ครบถ้วนสมบูรณ์ผู้เขียนลงรายละเอียดลึกมากความรู้แน่นมากบรรยายเก่งมากเราได้รู้จักชื่อนักธรรมชาติวิทยาในสาขาต่างๆได้ทำความเข้าใจกับทฤษฎีของพวกเขาได้รู้จักนักเดินเรือชื่อดังในประวัติศาสตร์และเส้นทางเดินเรือของพวกเขาตื่นตาตื่นใจไปกับสายพันธุ์ที่หลากหลายในท้องทะเลจินตนาการถึงมันหน้าตาของมันการดำเนินชีวิตของมันเป็นหนังสือที่เหมาะกับเด็กๆมากอยากย้อนเวลากลับไปอ่านตอนที่ตัวเองยังเด็กกว่านี้หรืออย่างน้อยก็ตอนที่ลูกของเรายังเด็กกว่านี้เป็นหนังสือที่เต็มไปด้วยจินตนาการแบบสุดๆและคงสนุกมากถ้าเราอินไปกับมันเราใช้เวลานานมากกว่าจะสนุกไปกับโลกของใต้ทะเล 20,000 โยชน์เพราะในช่วงเริ่มต้นเราอ่านมันอย่างไม่ประติดประต่อก้าวเข้าสู่หลักร้อยหน้านั่นแหละต่อเมื่อมีเวลาว่างนานๆอ่านมันรวดเดียวยาวๆถึงจะเริ่มรู้สึกสนุกไปกับมันยิ่งถ้ามีโอกาสได้เสิร์ชหาเส้นทางเดินเรือได้เห็นว่าเรือแล่นผ่านทะเลอะไรบ้างมหาสมุทรอะไรบ้างเกาะและแผ่นดินอะไรบ้างหรือเสิร์ชหาภาพตามคำบรรยายสัตว์ต่างๆเราก็ยิ่งอินไปกับดร. อารอนแน็กซ์มากขึ้นอ่านมาจนถึงตอนใกล้จะจบเราเพิ่งเข้าใจว่าใต้ทะเล 20,000 โยชน์นั้นหมายถึงการเดินทางใต้ทะเลเป็นระยะทางไกล 20,000 โยชน์ไม่ใช่ดำลึกลงไปในระดับความลึก 20,000 โยชน์มันเป็นระยะทางไม่ใช่ความลึกเข้าใจผิดมาตั้งนานใต้ทะเล 20,000 โยชน์เป็นหนังสือที่สนุกไม่น่าเบื่อเลยทั้งที่นิยายเก่าขนาดนี้แต่ก็ไม่รู้สึกว่าตกยุคเสียดายที่เรารู้จักกันช้าไปหน่อยอยากอ่านมันตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กกว่านี้ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยจินตนาการมากกว่านี้ถ้าใครยังไม่แก่อยากจะแนะนำให้รีบอ่านเล่มนี้แต่เนิ่นๆค่ะเชื่อว่าคุณยังสนุกได้มากกว่าเราอีก